อันนี้แหละที่นายลงสู่ไตรลักษณ์นี่แหละเรื่องของไม่เที่ยงนั่นแหละตัวทำลายอัตตาคือความไม่เที่ยงคือความทุกข์อนิจจังทุกขังเนี่ยเป็นตัวทำลายอัตตาเช่นเดียวกันของเกี่ยวข้องกันมันต้องมาจัดสอนตัวเองบ้างความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราทุกวันทุกคนนึกเกิดขึ้นทั่วโลกทุกวันเกิดตัวอัตตาเป็นใหญ่เรียกอัตตาธิปไตยหรือตนเป็นใหญ่มานะสูงทิฏฐิสูงก้าวร้าวหรือว่าตัวเองเก่งตัวเองดีตัวเองอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นหลายอย่างอัตตาตัวนี้อัตตาตัวเดียวเนี่ยที่ก่อให้เกิดอัตตาก็ได้คือว่าทิฏฐิมานะทิฏฐิโอฆะนั่นเองมันเกิดขึ้นหลายทางบางคนเกิดขึ้นไม่ว่ากันเราเป็นนายเขานะเขาสมมติให้เราเป็นนายเขาควบคุมเขาก็ถือว่าตัวเองตัวเราเนี่ยเป็นผู้มีหน้าที่สูงส่งมีอำนาจจะสั่งการอะไรก็ได้จะด่าใครก็ได้นี่คืออัตตาหรือว่าเรามีหน้าที่การงานเหนือเขานี่คำสมมุติเขาสมมติให้เราผู้มีหน้าที่การงานเหนือเขาเป็นนายเขาแล้วก็ลืมตัวเองก็เราว่าให้เขาว่าไปคนอื่นเป็นลูกน้องเราทำไมเราไม่ได้เราก็แต่เขาลุงเดียวขนาดแต่มันเสียเราคืออัตตาคือทิฏฐิมานะนั่นเองเกิดขึ้นนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งมันก็เราเนี่ยมีฐานะตระกูลที่ดีนะนั่นไอ้เธอฐานะต่ำต้อยน้อยตระกูลฐานะต่ำเตี้ยเราฐานะสูงกว่าเราพยายามหาที่ประกบฐานะเป็นมีฐานะต่ำอันนี้ก็เป็นอัตตาอีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนมีสมบัติมากมายกว่าเธอนะเราเป็นเศรษฐีย่อยๆหรือเศรษฐีใหญ่ๆเธอเป็นคนขอทานคนไปจอบเงิน100 200เงิน1,000เงินเราเป็นเงินล้านมาเนี่ยเธอเนี่ยเขาเราแข็งบ้างที่ในลักษณะข่มหรือเอาทรัพย์สมบัติข่มเขานี่ก็อัตตาเกิดขึ้นอย่างความคิดผิดตัวนี้ความเห็นว่าเรารวยกว่าเขาก็เพิ่มป.4 ประถม 4เราเป็นด็อกเตอร์ปริญญามาแล้วลักษณะทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะที่เราให้เกิดความอัตตาทั้งนั้นเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นทุกคนที่มีความรุ่มหลงหรือพลาดกันเหมือนกันถ้าเราเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้เช่นเดียวกันเหมือนกันกิเลสตัวเดียวกันกิเลสพระกิเลสโยมเหมือนกันทำงานหน้าที่อย่างเดียวกันตัวอย่างพระบางองค์ก็ถือว่าให้เราบวชก่อนท่านนั้นเนี่ยแต่ว่าได้ก็ว่าไปตามลำพังโดยไม่เกรงกลัวพระคือภาษาน้อยข่มไปเลยเราจะเป็นลูกของท่านนะหรือข้าพเจ้ามีฐานะดีมีเอกลักษณ์มากมีลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเหลือบ้านเหลือเมืองเรามีอำนาจในตัวไปไหนไม่เกรงกลัวใครทั้งสิ้นอยากว่าใครก็ว่าลักษณะนี้คือว่าคนหลงตัวคนลืมตัวอวิชชาปิดปากอยู่ในอัตตาตัวเดียวกันอันนี้เรื่องใหญ่มากนะเรื่องอัตตาเรื่องใหญ่การพิจารณาทั้งหมดต้องพิจารณาพยายามบั่นทอนอยู่เสมอว่าเราจะไม่เหตุต่างๆเกิดขึ้นให้ส่งเสริมอัตตาเราเป็นให้เป็นความหลงลืมตัวลืมตัวได้นี่สอนตัวเองอยู่เสมอเพราะตัวเราใจเราเนี่ยมันพยายามจะหยิ่งจองหอพยายามปองตัวขึ้นว่าเราเป็นดีคนเด่นอยู่เสมอไปนี่ว่าตนด้วยตัวเองตนเตือนอย่างนี้